เลดติดเลดแบบค่อนข้างจัดวายที่เป็น coming of age ที่จะกล่าวถึงเรื่องของเฮ้ยณวันเนี้ยเซ็กหรือความรักอะไรควรมาก่อนอะไรควรมาหลังอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับกูเอกสิทธิ์นะครับเป็นผู้ผลิตฝาลันลักครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆส่วนตัวก็คือรู้จักกับเซฟที่เป็นผู้จัดมานานแล้วนะครับแล้วก็คือแบบว่าอยู่ดีวันนึงเขาบอกว่าจะมาสวัสดีปีใหม่เราแล้วเขาพอได้ของขวัญเสร็จปุ๊บเขาบอกพี่อย่าเพิ่งไปคุยกันเรื่องผลิตละครก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องอะไรก็คุยกันก็คือบทมาเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าน่าสนใจขอดูหนังหน้าเด็กนิดนึงเขาก็เปิดหนังหน้าเด็กให้เราดูเราก็บอกรับแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดพูดถึงความประทับใจก็น่าจะเป็นซีรีส์วายที่แตกต่างนะครับคือณวันนี้เราต้องมองว่าซีรีส์วายโหมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่อยู่ในรั้วมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฟ้าลั่นลักเนี่ยจะเป็นซีรีส์แนววายที่เป็น coming of age ที่จะกล่าวถึงเรื่องของณวันนี้เซ็กหรือความรักอะไรควรมาก่อนอะไรควรมาหลังอะไรอย่างเงี้ยพอเราอ่านแล้วเรารู้ประเด็นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดีอะไรเงี้ยเราก็เลยได้รับครับฟ้าลั่นลักในเวอร์ชันนี้นะครับก็คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้สร้างจากนิยาย18 บวกนะครับซึ่งในนิยายเนี่ยค่อนข้างจะแบบติดเลทติดเลทแบบค่อนข้างจัดอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงซีรีส์เนี่ยเราก็ต้องปรับเพราะพอเวลาเราอ่านเนี่ยเราจะจินตนาการแต่พอเวลาเป็นซีรีส์เนี่ยมันคือการสร้างภาพเนี่ยถ้าเกิดเราทำตามนิยายทุกตัวอักษรเนี่ยพี่ไม่รู้จะไปออนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่จะมองว่าเราก็ต้องดูตามความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนิยามของคำว่าฟ้าลั่นลักของพี่ก็คือมันเป็นซีรีส์วายที่กล่าวถึงคนในสมัยเนี้ยที่บางทีเจอกันแป๊บเดียวก็มีอะไรกันแล้วหรือในวันนี้ที่คนเจนเนี้ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยความรักหรือเซ็กมันจะมาก่อนมาหลังอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้จะพูดได้ดีมากว่าเฮ้ยการที่เรามีเซ็กกันแต่จริงเราผูกพันกับใครคนเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดความรักที่ดีได้แล้วก็ผ่านตัวละคร4คู่ที่มีความรักต่างรูปแบบนะครับแต่สุดท้ายทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวของตัวละครที่ได้เรียนรู้ในช่วงวัยของเขาในความรักต่างๆผ่านคำว่าเพื่อนนะครับที่มันจะมีหลายแบบเลยเพื่อนนอนเพื่อนสนิทเพื่อนรักหรือว่าเพื่อนที่แบบว่าคอยไปตามจีบอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้แบบว่าบางทีไม่อยากให้พูดถึงว่าเฮ้ยเป็นซีรีส์ติดเลทแล้วเราจะยังไงอะไรยังไงจริงๆดูได้หมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามองว่าเราอยากจะดูฉากที่ติดเลทนึงเราก็เลือกที่จะไปดูอีกช่องทางหนึ่งซึ่งเขาจะมีหลายช่องทางให้ดูความรู้สึกของฟ้าลั่นแต่คิดแรกถึงคิวสุดท้ายถ่ายทำนานมากเปิดกล้องกันตั้งแต่ประมาณเดือนกันยาปีที่แล้วก็ถ่ายหยุดกันมาเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างเดี๋ยวพอจะถ่ายเสร็จคนนี้เป็นโควิดเดี๋ยวจะถ่ายคนนี้เป็นโควิดคือแล้วด้วยความที่เรื่องนี้มันรวมตัวละครเยอะพอคนนึงเป็นโควิดพี่ก็ถ่ายไม่ได้มันก็จะมีช่วงหยุดถ่ายไปอะไรเงี้ยพี่ก็แบบว่าเฮ้ยเด็กจะน่าเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยกังวลเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ก็พูดถึงความสนุกของคิวแรกถึงคิวสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอเวลาเราทำงานกับเด็กเราจะมี energy คือเด็กสมัยเนี้ยเขาเรียนการแสดงมาเขาจะไม่ค่อยรู้หรอกว่าพี่ผมจะต้องเล่นยังไงผมจะต้องหันรับกล้องนั่นนี่เด็กมันเทียวมันเวลามันเล่นบางทีมันยืนคุยกันยังบางกล้องเลยหรือบางคนกล้องไม่รับก็ร้องไห้ซึ่งหมายความว่าการทำงานกับเด็กเนี่ยเด็กเขาจะมีความแบบมีความสดมีความแบบมีความให้เราให้ทำอะไรก็ทำเราให้จูบก็จูบเราให้ทำอะไรก็ทำหมดซึ่งหมายความว่าเด็กเขามีความตั้งใจแล้วเราก็ชอบที่แบบว่าเด็กสดเดี่ยสดในที่คือมันเด็กเขามีความเฟรชมีความที่แบบไม่ถูกปรุงแต่งเยอะนะซีนที่ประทับใจในซีรีส์เรื่องนี้มันมีหลายแบบคือถ้าเกิดถามพี่จะชอบซีนที่อยู่ในร้านขอบโลกนะเพราะว่าเราก็ปิดร้านเพื่อเซตไปร้านขอบโลกอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบมันสนุกเดียวคือมันแบบในร้านขอบโลกมันเกิดอะไรมากมายทั้งเกิดความรักที่เขารู้จักการผ่านวงดนตรีเกิดความรักในห้องน้ำของร้านขอบโลกออกมาลานจอดรถก็ยังทะเลาะกันอีกมันวนเวียนอยู่ในนั้นน่ะแต่ถ้าเกิดว่าในมหาลัยอย่างเงี้ยพี่จะรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นเยอะแล้วคือเรารู้สึกว่าครั้งนี้มันเป็นตัวละครมันเหมือนกับว่ามันมีอาชีพมันมีอาชีพมันไม่ใช่แบบฉันเรียนแล้วฉันก็กลับบ้านคนนี้มันเป็นนักร้องคนนี้มันเป็นคนเที่ยวที่แบบวันๆนั่งไล่จับคนเพื่อมานอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยจะชอบซีนในร้านขอบโลกแล้วก็เลยเถิดไปถึงแบบพอมันเป็นร้านขอบโลกเสร็จมันก็จะมีเลิฟซีนซึ่งอย่างที่บอกพอเราให้เขาเล่นอะไรเขาก็เล่นหมดเลยเราก็จะแบบเฮ้ยเด็กสมัยนี้ใจกล้าจังอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องดูลิมิตนะแล้วก็ล่าสุดก็น่าจะมีซีนสนามกีฬาซึ่งพี่ไม่ค่อยได้ออกแดดหรอกพี่ร้อนซีนสนามกีฬาเนี่ยมันจะมีเอ็กซ์ต้าเยอะมีอะไรเยอะแล้วก็ซีนละครเวทีมันจะมีประทับใจหลายซีนเพราะว่าเราถ่ายหลากหลายโลเคชั่นมากวีรกรรมเมานอนนะครับก็ถ้าเกิดเริ่มคนแรกคือต้นข้าวนะครับที่รับบทเป็นฟ้าลั่น
คนจะบอกว่าเขาขี้เก๊กอะแต่คือพี่ไม่รู้สึกอะพี่ว่าเขาหล่อพี่เจอเขาพี่ก็ชอบเขาไปกอดตัวเขาจะใหญ่ๆอบอุ่นน่ะแล้วแบบว่าพี่ไม่รู้ว่าบางคนบอกว่าเนี่ยดูเขาเก๊กๆเฮ้ยไม่เห็นเก๊กเลยกูชอบหล่อดีออกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วอีกอย่างเขาเป็นคนที่แบบผ่านงานแสดงมาเยอะพอผ่านงานแสดงมาเยอะเขาจะมีความแบบเขาเล่นเป็นอะที่อธิบายไม่ถูกคือเขาเล่นเก่งแล้วเขารู้ว่าเขาจะอะไรส่วนเรื่องเลิฟซีนก็คือแบบต้นข้าวตรงนี้นะต้นข้าวตรงเนี้ยครับเขาก็ทำได้หมดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยประทับใจเขาคนที่2คือเจมส์เนี่ยเล่นเรื่องแรกเลยแล้วต้องเล่นเป็นเชอร์แตมซึ่งพี่เรียกว่ามุนินมูตาเนี่ยเขาจะเป็นแนวแบบว่าเล่น2บทบาทแล้วเขาจะแบบวันแรกที่เราถ่ายทีเซอร์เพื่อโปรโมทอ่ะเขาจะเป็นคนเดินเข้าไปปุ๊บเขาจะแบบยืนไขว้ขามีวิธีการเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยบอกให้เขาเลี้ยงผมเขาก็เลี้ยงคืออย่างที่พี่บอกกับเด็กแบบพอเราร่วมงานกับเด็กที่ไม่เคยทำงานมาก่อนเนี่ยเขาจะแบบให้ทำอะไรก็ทำหมดอ่ะพี่จะชอบอันนี้ไม่มีข้อแม้เยอะส่วนปิงกับแท็บก็คือน้องริวกับน้องก้าวคู่นี้1คนเล่นเขาเรียกว่าอะไรผ่านงาน1คนไม่เคยผ่านงานเลยคู่นี้แหละที่พี่บอกว่าคิวแรกๆที่เราไปเนี่ยจะยืนบังกล้องกันสุดฤทธิ์อีนี่ก็บอกว่ามึงบังกล้องกูอะไรอย่างเงี้ยคู่นี้ก็จะแบบออกเป็นแนวเพื่อนแอบรักเพื่อนน่ารักอีกคู่หนึ่งก็คือวินกับต้องเนี่ยพี่รู้จักนานแล้วรู้จักนานมากตั้งแต่น้องแบบเบบีเด็กๆก็เป็นเด็กหน้าตาน่ารักแล้วก็คู่นี้จะเป็นตัวแทนของเพื่อนที่มีความหน่อมแนมอะไรอย่างเงี้ยแบบประเภทแบบรักเอ่ยกันในห้องฉันยืมปากกาเธอยืมยังลบฉันนั่นฉันนี่อะไรกันแต่ก็มีความน่ารักดีส่วนอีกคู่นึงก็คือยิ้วกับเฟิร์นคู่นี้ฮามากคือเขาจะมีความแบบเป็นเหมือนเด็กโฆษณาพอเด็กโฆษณาพวกนี้มันจะเป็นเด็กที่แบบคาแรคเตอร์แปลกๆนิดนึงอ่ะก็จะน่ารักดีเนี่ย8ตัวหลังเนี่ยพี่ว่าทางค่ายเขาแคสมาดีด้วยทำให้การทำงานไม่มีปัญหาเลยก็ใครที่ชอบดูซีรีส์นะครับก็อยากจะฝากซีรีส์วายเรื่องฟ้าลั่นรักด้วยนะครับก็จะมี2เวอร์นะครับคือเวอร์ออนแอร์กับเวอร์ออนไลน์ซึ่งอยากให้ติดตามกันนะครับแล้วจะได้รู้ว่าในชีวิตของเราเด็กวัยรุ่นนั้นเนี่ยเซ็กหรือความรักยังไงมาก่อนนะครับ